เลยนะออกมาอยู่คนเดียวจริงๆแล้วตื่นเต้นมากคนรู้จักอยู่เยอะเอาตัวมาอยู่ก่อนเดี๋ยวที่เหลือค่อยตามเข้ามาแล้วกันวุ่นวายตู้เสื้อผ้าไม่พอต้องซื้อตัวเสื้อผ้าเพิ่มแล้วมันจะวางไหนก่อนตื่นเต้นมากกว่าที่เป็นอีกสเต็ปหนึ่งของชีวิตอะไรเงี้ยผ่านมาก็ย้ายบ่อยอยู่เนาะแต่ว่ามันจะย้ายในแง่ของแบบย้ายโรงพยาบาลก็เลยแบบย้ายไปอยู่ระยองบ้างไปอยู่บางพลีบ้างไปนู่นไปนี่เนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นแบบที่พักอาศัยที่แบบว่าไม่ได้โดนสถานการณ์ใดๆบังคับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งครั้งแรกเลยนะที่ออกมาอยู่คนเดียวจริงๆแล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนเรารับผิดชอบทั้งหมดด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยจริงๆก็คือเพิ่งตื่นซึ่งเมื่อคืนเป็นคืนแรกที่อยู่ที่นี่นะคะตอนแรกคือแบบจะถ่ายตอนเมื่อคืนใช่ไหมแต่แบบเมื่อคืนก็คือย้ายของถึงตี 3กว่าฉันก็เลยแบบไม่ไหวแล้วจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นมาอัดละกันมาแก่ยาวนานเป็นที่มาของเรานี้นะคะซึ่งวันนี้เราก็เลยอยากจะมาแบบพูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวแบบคร่าวๆด้วยอะไรเงี้ยคิดว่าเดี๋ยวจะมีอีกบล็อกหนึ่งตอนที่ตกแต่งเพิ่มเลยเพราะจริงๆเราเป็นคนชอบแต่งบ้านมากอันเนี้ยตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นการออกมาอยู่แบบคนเดียวครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องโตขึ้นอ่ะก่อนหน้านี้ใช่ไหมคือฟังอยู่บ้านมาตลอดจนกระทั่งม.ปลายก็มาอยู่คอนโดก็คือโดยส่วนตัวเป็นคนแบบชอบอ่านหนังสือนอกบ้านอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยคุณพ่อแม่คงเห็นว่าแบบกลับบ้านดึกทุกวันเลยห้างปิดอะไรเงี้ยก็เลยมาซื้อคอนโดอยู่ใกล้ๆใช่ไหมแต่นั้นมันก็เป็นคอนโดที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อไงเราก็แบบเป็นอยู่ในฐานะผู้อยู่อาศัยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงเยอะในการที่จะแบบกำหนดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่มาเรื่อยๆก็ยังไม่เคยซื้ออะไรไม่เคยเช่าอะไรที่เป็นแบบของตัวเอง 100% เอาจริงคือเราว่ามันก็มีหลายคนหลายประเภทเนาะแล้วเท่าที่เราคุยกับเพื่อนคือมันจะมีคนประเภทที่แบบชอบที่จะแบบอยู่กับแบบที่บ้านพ่อแม่ไปเรื่อยๆมันก็ชิลมันก็ไม่ได้มันก็เหมือนเราตอนเด็กๆอะไรเงี้ยที่แบบก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากใช่ไหมกับอีกคนอีกประเภทหนึ่งที่แบบชอบแบบพื้นที่ส่วนตัวชอบอยู่คนเดียวชอบอิสระอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วว่าเราเป็นประเภทหลังเว้ยคือเราเอาจริงเราเป็นคน introvert ประมาณนึงล่าสุดที่ทำ MBTI ใช่ไหมคือเราintrovert แบบ 75% เลยอะไรเงี้ยคือจริงๆเราเป็นคนที่ค่อนข้างต้องการ space ส่วนตัวที่มันเป็นแบบส่วนตัวจริงๆแบบกลับมาแล้วไม่ต้องเจอใครบางมูดบางอารมณ์เราก็รู้สึกว่าเราจะโฟกัสได้ดีกว่าถ้าเราอยู่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเราอยากคอนโทรลเวลาของเราได้แหละว่าช่วงไหนที่เราอยากแบบอยู่คนเดียวช่วงไหนที่เราอยากเจอครอบครัวช่วงไหนที่เราอยากเจอเพื่อนอะไรเงี้ยจริงๆรู้สึกว่าห้องนี้ก็ได้จะใช้ได้ในการทำงานด้วยเราก็พยายามเลือกห้องที่มันค่อนข้างแบบขาวๆยังไม่ต้องมีอะไรตกแต่งเพราะถ้าสมมติแกเคยดูรูมทัวร์ห้องที่แล้วของฉันมาสีแบบสุดๆแบบว่าแบบสีฟ้าสีเหลืองสีแบบแล้วก็ของแบบเยอะมากอะไรเงี้ยเอาจริงคือโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันไลฟ์ลี่ดีนะมันดูเป็นห้องที่แบบมีชีวิตดีอะไรเงี้ยแล้วหลายๆอย่างก็มีสตอรี่มีเรื่องราวแต่ว่าบางทีเราถ่ายงานแกบางทีมันมีโปรดักต์อยากให้ดูมีความแบบluxury ดูมีความแบบ minimal style อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งที่ผ่านมาเราก็แก้ไขปัญหาโดยการที่บางทีเราก็โอเคถ้าจัดได้ก็จัดหรือถ้าไม่ได้ก็เข้าโรงแรมแล้วก็แบบอยู่แล้วก็ถ่ายอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าแบบบ่อยๆมันก็เป็นคอสที่มากขึ้นเหมือนกันซึ่งเราคิดมาตลอดว่าถ้าวันหนึ่งเราแบบมีห้องของตัวเองส่วนตัวที่มันโอเคกับการถ่ายด้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคที่นี่ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่ามันขาวคิดว่าน่าจะใช้ถ่ายงานได้ด้วยที่อันนี้คือเช่านะคะทุกคนเพราะว่าจริงตึกนี้แบบเขาไม่ได้ขายค่ะมันเป็นลิสโฮอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยฟังก็เช่าซึ่งมันก็รู้สึกว่าแบบสิ่งที่กลัวที่สุดเลยนะตอนเนี้ยไม่ใช่การอยู่คนเดียวแกสิ่งที่กลัวที่สุดคือแบบเรากลัวว่าแบบการที่เรามาเช่ามันจะแบบไปรบกวนการวางแผนทางการเงินของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะจริงๆที่ผ่านมาก็พยายามแบบศึกษาพยายามอยากแบบเก็บเงินอะไรเงี้ยถูกปะก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นการเพิ่มรายจ่ายแทนที่จะเอาเงินนี่ไปออมดีกว่าไหมอะไรเงี้ยแต่หลายๆอย่างเราก็รู้สึกว่าก็อยากลองดูอะไรเงี้ยบางทีการออกมาแล้วถ้าเรามีเวลาโฟกัสมากขึ้นโฟกัสกับงานของเรามากขึ้นเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นบางทีมันอาจจะทำให้เรา productive ขึ้นก็ได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเช่าใช่ไหมเราก็เลยไม่ได้ผูกมัดตัวเองขนาดนั้นก็ต่อสัญญาแบบรายปีไปเรื่อยๆเลยก็ลองดูถ้าปีนึงไม่เวิร์กก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ย้ายอีกก็ได้อาจจะมีบล็อกแบบมุมแบก ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่เราตัดสินใจว่าเราอยากย้ายและเราอยู่คนเดียวเราไปดูแค่2ที่เองรู้ป่ะที่เนี่ยเราเลือกเพราะ2อย่างเลย1คือโลเคชั่น2คือวิวโลเคชั่นคือมันเป็นโลเคชั่นที่เราอยู่แล้วเราใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งการที่อยู่ตรงนี้มันก็ทำให้เราแบบสามารถเดินไปได้ในหลายๆที่ประหยัด make sense แกน่าจะรู้ว่าฉันชอบเดินเพราะฉันทำคลิปเดินเยอะมากเดินจากสยามไปไอคอนล่าสุดก็แบบเดินจากคอนโดไปอนุสาวอะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งคือเรื่องเพราะวิวมันเป็นวิวแบบสนามม้าอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
เราชอบสวนเราชอบตึกสูงซึ่งที่นี่มันก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะในตอนนี้และอีกอย่างหนึ่งที่เลือกที่นี่ก็เพราะว่าคนน้อยคือมันจะมีแบบคอนโดบางคอนโดที่คนอยู่เยอะคนรู้จักอยู่เยอะมาเอาของก็แบบวันดีแกสภาพแบบกางเกงช้างอะหลักๆเหตุผลที่เลือกที่นี่ก็เพราะนี่แหละโลเคชั่นวิวแล้วก็เพราะแบบคนน้อยความ private แล้วก็ที่เลือกห้องนี้ก็เพราะว่ามันขาวแกเป็นแบบทำอะไรได้เยอะทำอะไรไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยถามว่าตัดสินใจนานไหมใช่ไหมไม่นานเลยความอยากที่จะอยู่คนเดียวอะมันมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าตัดหลังจากที่แบบรู้สึกว่าแบบฉันอยากหาห้องอยู่อาทิตย์เดียวไปดูมา2ที่แล้วในตึกนี้ก็ดูมาอยู่แบบ2ห้องอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเลยคือตอนนั้นยุ่งด้วยแหละคือรู้สึกว่าตัวเองยุ่งด้วยแหละก็รู้สึกว่าแบบถ้ามันใช่ก็เอาเลย อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะคือจริงก็ยังไม่ค่อยได้แบบเปรียบเทียบเท่าไหร่แต่ว่าก็ใช้การ feeling ว่าแบบถ้ามันใช่ก็เอาเลยอะไรเงี้ยประสบการณ์ในการย้ายครั้งแรกเป็นยังไงหรอวุ่นวายกว่าที่คิดนะด้วยความที่เหมือนพออันนี้มันเป็นเราที่อยากออกมาเองอะไรอย่างทุกอย่างมันก็เลยแบบต้องดำเนินการด้วยตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่การที่แบบมาดูห้องการเซ็นสัญญาการเอาของเอากุญแจแพ็คกิ้งอะไรเงี้ยของแบบเยอะกว่าที่คิดตอนนี้ก็เลยตู้เสื้อผ้าแบบล้นนะคะใส่ไม่พอ ยังไม่ค่อยได้เจออุปสรรคอะไรเพราะว่าตอนย้ายอะไรอย่างแม่ก็ช่วยด้วยตั้งแต่แบบเป็นเลือกซื้อของนู่นนี่แต่ก็รู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างที่ยังต้องทำเพิ่มแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบเทคไทม์เหมือนกันนะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนต้องแบบต้องแบ่งเวลามาสำหรับสิ่งนี้ไงแบบว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาจริงๆคือแบบยุ่งมากแกมันเริ่มต้นเดือนแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่ค่อยได้แพลนล่วงหน้ามันก็แบบวุ่นวายก็พยายามที่จะแบบเซตให้มันได้มาแบบมาอยู่ให้เร็วที่สุดรู้สึกว่าแบบเอาตัวมาอยู่ก่อนเดี๋ยวที่เหลือค่อยตามเข้ามาแล้วกันอะไรเงี้ยแบบลองดูเอาเข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการที่เราได้เคลื่อนย้ายครั้งแรกนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้100%นะครับก็คือแพลนค่ะทุกคนควรจะแพลนไม่เหมือนดิฉันที่ดิฉันแบบรู้ตัวอีกทีก็แบบเฮ้ยมันต้องย้ายแล้วดีกว่าอะไรเงี้ยแพลนล่วงหน้าแล้วก็อาจจะแบบค่อยๆเขียนเช็คลิสต์อาจจะลิสต์สิ่งที่ต้องการจริงๆลองดูว่าแบบที่บ้านมีอะไรแล้วอาจจะแบบไม่ได้ต้องแบบซื้อทุกอย่างใหม่หรือว่าแบบเปลี่ยนทุกอย่างใหม่ซึ่งจริงๆตัวฟังเองอะไม่ได้ทำตรงนั้นได้ดีขนาดนั้นอะบางทีอะซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่าบ้านก็มีดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นทิปส์นะคะก็รู้สึกว่าอะไรหนักๆอะแกใส่ของเล็กๆพอถ้าแกเอาของหนักๆอะใส่ในกล่องใหญ่ๆอีกอะมันยากลำบากมากในการหิ้วเพราะว่าถ้าแบบของใหญ่ๆแล้วมันกล่องใหญ่มันก็จะเยอะแล้วมันก็จะหนักไงแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบคือการที่เราย้ายมันทำให้เราแบบมันเป็น fresh beginning อะแล้วมันก็เหมือนเป็นการแบบทิ้งทวนสิ่งเก่าๆด้วยอะอย่างเราอะก็คือแบบเห็นไดอารี่ที่เคยเขียนตอนเด็กๆได้เห็นรูปตอนเด็กๆพวกสิ่งของก็ทำให้เราได้แบบอันนี้ได้มาตอนไหนคือเราอะเป็นคนที่ค่อนข้างอินกับ memories อยู่แล้วซึ่งจริงๆการทำ vlog อะก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราแบบอินเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบทุกครั้งอะตอนเนี้ยบางทีอะเราก็ย้อนกลับไปดู vlog ตอนที่เราแบบถ่ายตอนแรกถ่ายตอนเด็กๆแล้วรู้สึกว่าแบบคิดถึงจังเลยมันแบบมันย้อนกลับมาไม่ได้ใช่ปะซึ่งพอเราย้ายที่อะมันทำให้เราได้ทำสิ่งนี้เยอะมากคนสมุดรุ่นหนังสือรุ่นชอบมากอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกนะคือรู้สึกว่าแบบไม่อยากซื้อของเยอะอะที่ผ่านมาอาจจะแบบชอบซื้อไม่คิดแล้วพอซื้อมันกองแล้วก็แบบเป็นเวสแล้วมันก็แบบรู้สึกแบบซื้อมาไม่ได้ใช้เลยที่ฉันซื้อมาตอนไหนแล้วทำไมฉันมีกระโปรงอีก2ตัวอะไรเงี้ยเยอะมากคือรู้สึกว่าแบบมันก็ทำให้เราเหมือนได้ทบทวนตัวเองว่าแบบไม่ค่อยอยากช้อปปิ้งแต่อยากจัดของที่มีอยู่ให้เป็นระเบียบมากกว่าหรืออะไรที่แบบไม่ใช้แล้วก็อยากเอาไปบริจาคหรือเอาไปส่งต่อมากกว่าอะไรสิ่งที่กลัวที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เหรอเราว่าไม่กลัว เอาจริงคือตั้งแต่โตมาใช่ป่ะรู้สึกว่าแบบไม่กลัวอะไรแล้วอะเราชอบตัวเองมากขึ้นนะในการที่ว่าแบบโตขึ้นแล้วแบบไม่กลัวอะไรแล้วอะไม่กลัวอะไรเลยอะอีเวนสิ่งที่แย่ที่สุดที่เกิดขึ้นใช่มันก็คงแค่แบบแล้วไงอะรู้สึกว่าการที่เราเลือกการตัดสินใจนี้แล้วใช่ป่ะเหมือนเรา accept แล้วอะว่ามันมี risk อะไรที่มันจะเกิดขึ้นได้บ้างอย่างแรกที่กลัวก็คือค่าใช้จ่ายซึ่งเราก็คิดแล้วว่าแบบเราสามารถแบบ handle ได้เรื่องการอยู่คนเดียวเรื่องการดูแลตัวเองก็รู้สึกว่าแบบมันมีทางออกอะไรเงี้ยไม่รู้อะตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบจะมีอะไรที่กลัวอะไรเงี้ยรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าที่ว่าแบบมันแบบเป็นอีกสเต็ปหนึ่งของชีวิตอะไรเงี้ยคือแรกที่อยู่เป็นยังไงใช่ไหมรู้สึกว่าปวดหลัง เหมือนแบบว่าฟูกอาจจะแบบว่าเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนต้องเป็นแบบแข็งๆไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่อย่างอื่นก็รู้สึกว่าก็ดีตื่นมาแล้วก็แบบเฟรชเลยแกทุกอย่างมันฮันนีมูนพีเรียดอะแกทุกอย่างมันแบบห้องไม่เคยสะอาดขนาดนี้มาก่อนเลยว่ะและน่าจะเป็นวันเดียวที่สะอาดขนาดเนี้ยที่เหลือค่อยว่ากันก็ประมาณนี้anyway นะคะสปอนเซอร์นะคะก็จริงๆห้องยังค่อนข้างว่างสามารถแอดออนได้นะฮะ ทัวร์ห้องดีกว่าโอเคทัวร์ห้องนะครับจริงๆห้องมันก็ไม่มีอะไรมันก็แบบเป็นห้องเล็กๆกับแกมันแบบว่าประมาณ58ตารางเมตรอะไรเงี้ยมันก็แบบเล็กๆไม่มีอะไรจริงๆเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบเลือกเพราะสิ่งเนี้ยที่บอกว่าแบบวิวฝั่งนี้ก็จะแบบเป็นตึกสูงอะไรเงี้ยก็คือแบบชอบใช่แล้วซึ่งจริงๆแล้วตรงเนี้ยรู้สึกว่าแบบถ้า
มีเก้าอี้นั่งอะไรเงี้ยก็น่าจะชิลอยู่เหมือนกันคิดว่าอาจจะแบบเดี๋ยวแบบลองดูมีเวลาเดี๋ยวค่อยแบบหาเก้าอี้มานั่งอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบหรือไม่ก็นั่งตรงนี้ค่ะแล้วก็แบบมองไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันน่าจะชิลดีเข้ามาก็ไม่มีอะไรแกก็เป็นแบบโต๊ะที่แบบของรกแล้วเป็นอันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวด้วยซ้ำจริงๆแล้วอะแล้วมันยังไม่มีโต๊ะทำงานแล้วมันก็ยังไม่มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยคิดว่าแบบต้องมีตู้ไหมตู้แบบวางของข้างหลังหน่อยไหมให้แบบวางของได้แล้วก็มีครัวเบาๆนะคะตอนนี้มีเครื่องปิ้งขนมปังแล้วอันนี้ก็คือได้รับมาเหมือนกันบามูดาชอบมากเวลาไปร้านกาแฟแล้วเห็นเขาใช้อะไรเงี้ยเอาจริงยังไม่เคยใช้เองเลยแกมืออยู่นี่อยู่เลยแต่ว่าเดี๋ยวลองใช้ดูนะคะแล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็เป็นแบบครัวเล็กๆซึ่งเราไม่ได้แบบอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยทำอาหารไงมีอันนี้1 อันนะคะที่แบบขนมาจากคอนโดใช้เป็นประจำจริงอันนี้น่าจะตั้งแต่ตอนใช้ทุนที่บางพลีแล้วอะเราชอบมากอันนี้อีเกียนี่คือสิ่งที่พกมานะถึงแม้ว่าแบบห้องจะแบบไม่มีที่วางแต่ว่านี่คือสิ่งที่พกมาเพราะรู้สึกว่าแบบคิดถึงอะความภูมิใจเล็กๆนะฮะอยากได้สีทองอะทุกคนช่วยหน่อยโอเคแล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยโล่งๆเลยโล่งๆเอาไว้แบบเผื่อแบบออกกำลังกายแบบซื้อแผ่นออกกำลังกายมาแกเมื่อวานฉันแบบยังไม่ซื้อเลยนะแต่ว่าฉันซื้อแผ่นออกกำลังกายมานี่ฉันซื้อแผ่นออกกำลังกายมานี่แล้วฉันก็ซื้อไม้แบตมาแกอันนี้ก็คือเป็นแบบเป็นห้องแบบอารมณ์แบบเก็บของเนาะซื้อมาแล้วก็มีไฟแล้วก็เก็บของโอเครกมากโอเคอันนี้คือเรียบร้อยสุดแล้วค่ะส่วนอันนี้แบบเข้ามาใช่ไหมก็เป็นจริงๆมันควรจะเป็นชั้นวางรองเท้านะควรจะแบบมีชั้นวางรองเท้าตรงนี้แล้วก็อันนี้มันควรจะเป็นอะไรอะแกมันควรจะเป็นแบบที่ห้อยแบบไอ้นี่ไหมเสื้อโค้ทหมวกแต่เราอยู่ประเทศไทยเข้ามาก็เป็นแบบที่นั่งอันนี้นั่งทำงานนั่งอะไรเงี้ยคิดอยู่ว่าแบบจริงๆแล้วว่าอยากจะแบบเซตสักมุมเผื่อเอาไว้แบบเหมือนเป็นมุมถ่ายรายการไปเลยอะไรเงี้ยจริงๆอะแพลนต่างๆเยอะมากแกย้ายที่อยู่ใช่ป่ะพอมันแบบเริ่มแบบเฮ้ยมันจะมีคอร์สเพิ่มขึ้นฉันก็จะแบบมีโปรเจกต์ขึ้นมาในหัวหาข้ออ้างในการที่จะแบบฉันจะย้ายมากมายเลยสิ่งหนึ่งที่อยากทำแกก็คืออยากทำพอดแคสต์ที่เกี่ยวข้องอาจจะแบบเป็นอะไรที่แบบสอดแทรกความรู้สุขภาพที่แบบโตขึ้นเลยอยากทำพอดแคสต์จริงจังซึ่งจริงๆคิดอยู่ว่าแบบมันจะมีมุมไหนที่ฉันสามารถแบบนั่งพอดแคสต์ได้ไหมอะไรเงี้ยหรือแบบถ้าแบบมีแขกรับเชิญมามันมีมุมไหนที่ฉันสามารถนั่งกับแขกได้ไหมที่ตรงนั้นก็อาจจะพอได้มันเป็นผนังขาวเอาจริงคือรู้สึกว่าอยากให้คนไทยมีความรู้เรื่องสุขภาพมากขึ้นแต่รู้สึกว่าจริงๆทุกวันนี้มันก็มีสื่อค่อนข้างเยอะแหละพวกแบบช่องแบบโรงพยาบาลช่องอะไรอย่างงี้เนาะอยากให้คนทั่วไปแบบที่ไม่อาจจะไม่ได้สนใจสุขภาพแต่ก็บังเอิญผ่านมาเจอรู้สึกว่าแบบคอนเท็กซ์รอบๆมันน่าสนใจเลยกดเข้ามาแล้วก็ได้รับความรู้เรื่องสุขภาพไปด้วยแบบโดยไม่ตั้งใจอะไรเงี้ยยากปะแล้วเข้ามา ก็ไม่มีอะไรนี่ก็เป็นห้องนอนปกตินะทุกคนแต่ว่านอนไปคืนเดียวนะครับนี่แหละปัญหาเสื้อผ้าใส่ไม่พอของฉันเยอะมากนี่แบบขนาดเอามาแบบเลือกเอามาแล้วอ่ะแล้วก็แบบไม้แขวนยังไม่พออะไรเงี้ยห้องน้ำมันก็แบบมาตรฐานทั่วไปตาดาตาดาตาดาหมดแล้วทุกคนก็เป็นห้องเล็กๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้มีปัญหาที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาเนี่ยตู้เสื้อผ้าไม่พอคิดอยู่ว่าแบบอาจจะแบบต้องซื้อตู้เสื้อผ้าเพิ่มแล้วมันจะวางไหนก่อนนี่คือคำถามก็อย่างหนึ่งที่อยากได้อะก็คือยังไม่มีพื้นที่ที่แบบเป็นโต๊ะทำงานเลยอะแบบว่ามันควรจะไว้ตรงไหนใช่ไหมจริงๆคิดว่าไว้ตรงนี้ก็อาจจะได้เป็นแบบโต๊ะทำงานประมาณนี้ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันอีกทีนึงละกันนะคะถ้าสมมติว่าแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วมีอะไรแบบน่าอัปเดตอะไรเงี้ยอาจจะแบบแบบมารูมทัวร์ตอนที่แบบมันเสร็จแล้วหรือไม่ก็แบบช่วงคริสต์มาสที่แบบว่าตกแต่งคริสต์มาสอะไรเงี้ยอยากทำแกฉันจะได้ตกแต่งคริสต์มาสในห้องของฉันแบบเต็มๆเอาจริงคือตอนใช้ทุนก็คือชอบมากเลยนะที่แบบตอนนั้นก็คือมีห้องของตัวเองใช่ป่ะแล้วก็แบบตกแต่งอันถึงแม้ตอนนั้นคือเป็นห้องแบบเล็กๆเลยอ่ะเล็กกว่านี้อ่ะเล็กๆเลยแต่ว่าตอนนั้นก็แฮปปี้มากๆแล้วอ่ะคือจริงสุดท้ายแล้วเราว่าเราแค่ต้องการมีพื้นที่ private space แหละหวังว่าที่นี่ก็จะเป็นความสุขหนึ่งของฟังเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบพอย้ายมาก็อยากให้แบบอะไรหลายอย่างมันก็ดีขึ้นเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีหวังว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำพาเราไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นเนาะก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่านาทีนี้เราก็ตัดสินใจแล้วก็คิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีค่ะ Happy moving day Happy day Have a good day ค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยยังมีโล่ทองติดอยู่ในห้อง anyway ยังไงก็ขอบคุณที่ดูถึงตอนนี้นะคะ